สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lover the Series นะคะวันนี้แอดรวบรวม10มินิซีรีส์แนวย้อนยุคน่าดูมาฝากทุกคนกันค่ะส่วนจะมีเรื่องไหนน่าดูกันบ้างนั้นก่อนจะไปติดตามรับชมแอดรบกวนฝากกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งหรือจะกดปุ่มขอบคุณใต้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะถ้าพร้อมแล้วจะมีเรื่องไหนน่าดูกันบ้างนั้นไปรับชมกันเลยมาเริ่มกันที่เรื่องแรกค่ะทะลุมิติตะลุยวังหลวงเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด89ตอนละประมาณ 1-2 นาทีนะคะเรื่องนี้มีภาคไทยแล้วสามารถรับชมได้ทางไอฉีอี้ที่ได้หนุ่มหล่อยังเหอคงรุ่ยมาประกบคู่กับหลิวเหนียนเมื่อเธอได้ทะลุมิติไปเป็นตัวร้ายในนิยายที่เธออ่านซึ่งในเรื่องต้องถูกส่งไปปฏิบัติฮ่องเต้แต่เพราะขัดคำสั่งจึงต้องตายเธอจึงพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อเอาตัวรอดไม่ให้ต้องตายตามเนื้อเรื่องและได้เจอกับพระเอกที่ทะลุมิติมาเป็นฮ่องเต้ซึ่งก็เป็นตัวร้ายที่จุดจบไม่สวยเช่นกันทั้งคู่จึงร่วมมือกันเพื่อเปลี่ยนแปลงชะตากรรมเรื่องราวจะสนุกและน่าติดตามขนาดไหนก็ไปดูกันค่ะเรื่องต่อมาหงคืนฟ้าเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด28ตอนสามารถรับชมได้ทาง VTVเรื่องนี้ได้เหอจิ้นฉีมาประกบคู่กับมาชิวหยวนเป็นซีรีส์แนวย้อนยุคแก้แค้นเล่าเรื่องราวของนางเอกที่ได้แต่งงานเข้าตระกูลสูงศักดิ์แต่กลับถูกพี่สาวที่พ่อแม่เธอเก็บมาเลี้ยงใส่ร้ายและฆ่าตายเธอได้มีโอกาสกลับมาเกิดใหม่อีกครั้งซึ่งเป็นตอนที่พี่สาวจุดไฟเผาหมู่บ้านทำให้พ่อแม่เธอต้องตายและยังขโมยป้ายหยกเข้าพิธีแต่งงานเป็นเจ้าสาวแทนครั้งนี้เธอจึงจะสืบหาผู้อยู่เบื้องหลังและแก้แค้นให้ครอบครัวโดยร่วมมือกับพระเอกแม่ทัพหนุ่มที่กำลังตามสืบคดีและพบว่าพี่สาวเธอมีส่วนเกี่ยวข้องเรื่องราวการแก้แค้นครั้งนี้จะจบลงอย่างไรก็ไปดูกันค่ะเรื่องต่อมาเหนือเมฆาเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด24ตอนสามารถรับชมได้ทาง VTV ที่ได้จางจึงอินมาประกบคู่กับสุยเจินเจินเป็นซีรีส์แนวย้อนยุคเทพเซียนเล่าเรื่องราวของนางเอกที่ถูกชะตาลิขิตให้เธอต้องโดนคนรักอย่างพระเอกฆ่านับพันชาติซึ่งเธอก็พยายามเปลี่ยนแปลงชะตาและทำทุกอย่างเพื่อให้ตอนจบไม่เหมือนเดิมแต่ก็ไม่เคยสำเร็จชาตินี้เธอก็ได้เกิดใหม่เป็นเยียนอันหนิงองค์หญิงแห่งแคว้นเยียนที่ต้องแต่งงานเชื่อมสัมพันธไมตรีกับหลิวช่างซึ่งก็คือเย่ซาพระเอกของเรื่องที่ในชาตินี้กลายมาเป็นองค์ชายแห่งแคว้นหลิงแต่พอเธอจำเรื่องราวในชาติที่แล้วได้จึงพยายามเปลี่ยนแปลงชะตาอีกครั้งตามไปลุ้นกันนะคะว่าครั้งนี้เธอจะทำสำเร็จหรือไม่และเมื่อไหร่กันนะที่ทั้งคู่จะรักกันจริงๆสักทีเรื่องต่อมาค่ะความฝันดั่งแรกพบเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด24ตอนสามารถรับชมได้ทาง VTV เรื่องนี้ได้หลิวซุยเว่ยมาประกบคู่กับนาอีเล่าเรื่องราวของหญิงสาวชาวบ้านธรรมดาคนหนึ่งที่ถูกใส่ร้ายต้องหนีเอาตัวรอดและปิดบังตัวตนเข้าไปในวังเพื่อสืบหาความจริงและล้างมลทินให้กับครอบครัวและได้พบกับพระเอกที่เคยช่วยชีวิตเธอไว้ซึ่งเขาได้กลายเป็นคนโปรดขององค์หญิงใหญ่ที่ปิดบังตัวตนเพราะเหตุผลบางอย่างเช่นกันและมันได้ทำให้ทั้งคู่ต้องร่วมมือกันเผชิญหน้าเพื่อหาความจริงเรื่องต่อมาห่วงรักลิขิตแค้นเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด24ตอนสามารถรับชมได้ทาง VTV และ True ID ซึ่งก็ได้หลีหมิงหยวนมาประกบคู่กับจูลี่หลานบอกเล่าเรื่องราวขององค์หญิงแคว้นเทียนหวินที่ครอบครัวถูกกล่าวหาว่าเป็นกบฏพ่อแม่ต้องตายและเธอได้กลายเป็นทาสประมูลของพระเอกอดีตคนรักซึ่งพอก่อนหน้านี้ถูกใครบางคนวางแผนใส่ร้ายทั้งคู่จึงกลายเป็นศัตรูและพระเอกก็โกรธเธอหนักมากแต่ความรักลึกซึ้งในใจก็ไม่เคยลืมรักแหละต่อหน้าก็ชิงชังรับหลังก็แอบช่วยเหลือนางเอกสืบหาความจริงใครที่ชอบซีรีส์แนวพระเอกทรงแบดก็ไปดูกันค่ะเรื่องต่อมาค่ะบ่วงแค้นพันธนาการรักเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด24ตอนสามารถรับชมได้ทาง VTV เรื่องนี้ได้จังชื่อมาประกบคู่กับเจ้าซีซีเล่าเรื่องราวของนางเอกที่เป็นบุตรตีอนุแห่งจวนแม่ทัพและพระเอกพี่ชายต่างมารดาที่ทั้งคู่แอบมีความรู้สึกดีๆเกินคำว่าพี่น้องเมื่อบิดาเสียชีวิตก็ทำให้ตระกูลตกต่ำเขาต้องออกไปรบแทนพ่อส่วนเธอก็ถูกหูหญิงใหญ่บังคับให้เป็นหญิงอย่างว่าหาเงินเข้าตระกูลเธอจึงพยายามหาทางออกไปจากที่แห่งนี้ต่อมาเธอกลับพบว่าความจริงแล้วเธอไม่ได้เป็นบุตรสาวตระกูลนี้แต่ถูกนำมาเลี้ยงและผู้เป็นแม่เสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำจึงวางแผนสืบเรื่องนี้อย่างลับๆแต่มันกลับดึงให้เธอและเขาพี่ชายต่างสายเลือดเข้าไปพัวพันกับความรักความแค้นที่ไม่จบไม่สิ้นนี้เรื่องราวต่อจากนี้จะสนุกและน่าติดตามขนาดไหนก็ไปดูกันเรื่องต่อมาค่ะเงาแค้นหลังวังเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด24ตอนสามารถรับชมได้ทาง VTV เรื่องนี้ได้เฉิงวีเฟิงมาประกบคู่กับเหอเซียนหลิน เล่าเรื่องราวของนักฆ่าสาวที่ต้องปลอมตัวเป็นองค์หญิงและถูกส่งตัวไปแต่งงานเชื่อมสัมพันธไมตรีเพื่อสังหารฮ่องเต้ซึ่งเป็นพ่อของพระเอกแต่กลับบังเอิญได้พบกับเขา
องค์ชาย5ซึ่งก็คือพระเอกที่เคยไถ่ตัวเธอมาก่อนที่จะเป็นนักฆ่าและรู้ว่าภารกิจครั้งนี้เธอไม่เต็มใจจึงหาทางช่วยและนอกจากเธอจะจำเขาไม่ได้แล้วยังคิดว่าเขาพยายามที่จะเข้ามาขัดขวางแผนการของเธอแต่พอเริ่มเข้าใจในความห่วงใยของเขาและค่อยๆก่อตัวเป็นความรักเธอกลับได้รับภารกิจให้ฆ่าเขาโดยการใช้ครอบครัวของเธอมาบีบบังคับสุดท้ายแล้วเรื่องราวความรักของเขาและเธอจะจบลงอย่างไรกลับไปดูกันค่ะเรื่องต่อมาวังวนแค้นนิรันดร์รักเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด20ตอนสามารถรับชมได้ทาง True ID เรื่องนี้มีทั้งซับไทยและก็ภาคไทยนะคะซึ่งก็ได้เกิดซินอีมาประกบคู่กับตงจือฝานเล่าเรื่องราวของนางเอกคุณหนูจากตระกูลสูงศักดิ์ที่ทำงานรับใช้ฮ่องเต้มาเนิ่นนานแต่กลับถูกเจ้าบ่าวที่กำลังจะเข้าหอหักหลังใส่ร้ายว่าตระกูลของเธอคิดก่อกบฏทำให้ได้รับโทษประหารทั้งตระกูลและเธอต้องตายด้วยน้ำมือของเขาเจ้าบ่าวของตัวเองแต่โชคชะตากลับให้โอกาสเธอได้กลับมาอีกครั้งโดยย้อนเวลามา1 เดือนก่อนเกิดเรื่องครั้งนี้เธอจึงจะทำทุกอย่างเพื่อแก้แค้นเขาเจ้าบ่าวคนที่ฆ่าเธอโดยจะวางแผนล่อเขาให้มาติดกับพร้อมกับครั้งนี้ได้เจอกับพระเอกซึ่งในชาติที่แล้วตอนที่บ้านเธอเกิดเรื่องก็เป็นเขาที่รีบมาช่วยแต่ก็ไม่ทันครั้งนี้เขาจะช่วยเธอสำเร็จหรือไม่และเรื่องราวความรักของทั้งคู่จะลงเอยอย่างไรก็ไปดูกันค่ะเรื่องต่อมาฝันลึกในห้วงรักเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด24ตอนสามารถรับชมได้ทาง VTV เรื่องนี้ได้จางจึงหวินมาประกบคู่กับหูอี้เหยาเล่าเรื่องราวของนางเอกที่สูญเสียครอบครัวไปตั้งแต่วัยเด็กจึงมาขอพึ่งใบบุญหูหยินผู้เฒ่าของตระกูลพระเอกแต่กลับถูกปฏิเสธเธอจึงขอร้องให้เขาช่วยเหลือโดยที่ข้อตกลงก็คือแลกกับทุกอย่างไม่ว่าเขาต้องการอะไรเธอก็ยอมทั้งนั้นดังนั้นเขาจึงรับเธอเป็นน้องสาวบุญธรรมแต่มันกลับโหดร้ายกว่าที่เธอคิดเพราะเธอถูกรังแกกดขี่ข่มเหงสารพัดและยังถูกบังคับให้แต่งงานกับคนที่เธอไม่ได้รักจึงไปขอความช่วยเหลือจากเขาพี่ชายที่เธอคิดว่าจะเป็นที่พึ่งให้เธอได้แต่เขากลับยื่นข้อเสนอให้เธอแต่งงานกับเขาแทนรักแหละแต่เก็บทรงนางเอกของเราก็กลัวหนักเข้าไปอีกและด้วยเหตุนี้จึงทำให้เธอตัดสินใจหลบหนีออกจากที่แห่งนี้เพื่อหลุดพ้นจากบ่วงชะตากรรมที่เลวร้ายและเธอจะหลุดพ้นมันไปได้หรือไม่ก็ไปลุ้นกันค่ะเรื่องสุดท้ายค่ะพันธะเงาแค้นเป็นซีรีส์จำนวนทั้งหมด24ตอนสามารถรับชมซับไทยได้ทาง VTV และภาคไทยทาง True ID นะคะเรื่องนี้นำแสดงโดยตงจือฟ้าและหลีไคเหวินเป็นซีรีส์ย้อนยุคแนวบอยเลิฟที่จะทำให้เราได้เห็นถึงมิตรภาพความรักที่อบอุ่นละมุนหัวใจบอกเล่าเรื่องราวของหลี่เจี้ยนเว่ยที่เขาเป็นลูกชายคนสุดท้องของแม่ทัพหลี่ซึ่งก็ถูกบุคคลลึกลับสังหารล้างตระกูลในคืนส่งท้ายปีเขาหนีรอดมาได้และซ่อนตัวในหุบเขาเพื่อวางแผนแก้แค้นซึ่งเขาคิดว่าศัตรูของเขาคือเฉินเสี่ยวซีประมุขน้อยแห่งหุบเขาปีศาจในตอนแรกแต่ต่อมาเขากลับพบว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดเพราะมีเรื่องราวมากมายที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความจริงเมื่อ20ปีก่อนที่รอพวกเขาหาคำตอบซึ่งมันค่อยๆนำพาพวกเขาให้ได้รู้จักกับความรักความแค้นและมิตรภาพที่งดงามอย่างแท้จริงตามไปลุ้นกันนะคะว่าต้นเหตุของเรื่องราวทั้งหมดคืออะไรกันแน่เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ10มินิซีรีส์แนวย้อนยุคที่แอดรวบรวมมาฝากกันในวันนี้มีเรื่องไหนน่าดูกันบ้างหรือมีใครดูเรื่องไหนแล้วชอบอย่าลืมมาเม้นต์มาแชร์บอกกันบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้หากผิดพลาดประการใดแอดก็ขออภัยไว้ด้วยนะและถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe และกดกระดิ่งหรือจะกดปุ่มขอบคุณใต้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดก็ได้นะคะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย